สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Orient Classic and Simple Style RAAP 0101B เรือนนี้กันนะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับจริงๆหลายๆคนอาจจะเรียกว่าเป็นรุ่น Bambino ก็ได้นะครับแต่ว่าทางแบรนด์ Orient เนี่ยเขาก็เหมือนมีการตั้งชื่อกลุ่มให้กับเรือนนี้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยเรียกว่า Classic and Simple Style นะครับก็เป็นคอลเลคชันที่เน้นความคลาสสิกหรือว่าความเรียบง่ายของนาฬิกาไม่ได้มีอะไรหวือหวามากแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนให้ความสนใจสุดๆนะครับเพราะว่ามีการปรับปรุงจาก Bambino รุ่นปกติได้ถูกที่ถูกทางถูกเวลาสุดๆเลยนะซึ่งเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันเจ๋งยังไงนะครับอันดับแรกเนี่ยก็ตัวหน้าปัดเป็นหน้าปัดที่ค่อนข้างจะมาแนวคลาสสิกประมาณหนึ่งนะแต่ว่ามันเป็นคลาสสิกที่มีความพยายามจะโมเดิร์นนะครับความหมายก็คือเวลาเรามองเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นพวกมาร์กเกอร์ที่เป็นหลักโรมันแบบ XII ตัว I ตัวเลขขีดๆเนี่ยกันเต็มทุกมาร์กเกอร์เลยนะแต่ว่าสังเกตดูนิดนึงนะครับตรงที่มาร์กเกอร์ของเขาเนี่ยหน้าตามันจะแบบใช้ฟอนต์ที่โมเดิร์นมากคือปกติแล้วเลขโรมันจะเป็นฟอนต์ตระกูลเซริฟที่มีหัวเป็นจะงอยนะครับเป็นแบบขีดที่มันจะดูย้อนยุคดูคลาสสิกมากๆเลยแต่อันเนี้ยฟอนต์มันจะออกแนวแบบไม่มีหัวเป็นแนวโมเดิร์นเรียบๆคลีนๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยดูเนียนตาดูกลืนแล้วก็คนที่ติดว่าไม่ชอบตัวเลขโรมันอย่างผมเองผมเป็นคนที่ปกติไม่ได้ชอบเลขโรมันเท่าไหร่นะกลายเป็นว่าผมสามารถมองเรือนนี้ได้แบบไม่รู้สึกติดอะไรมากมองผ่านไปได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ทันสังเกตเท่าไหร่ว่ามันมีเลขโรมันกำกับทุกมาร์กเกอร์เลยนะแต่ว่ามองผ่านไปได้แบบเนียนๆเลยนะครับซึ่งนี่เป็นจุดแรกเลยที่ผมว่า Orient ทำอันนี้ได้ดีมากๆนะดูแบบสมูทสุดๆเข้ากับหน้าปัดได้ดีสุดๆนะแล้วก็จุดที่2เนี่ยก็คือเรื่องของ small second ด้านล่างนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Orient เป็นแบรนด์ที่จริงๆทำนาฬิกา small second ออกมาหลายเรือนแล้วเหมือนกันนะอันนี้ไม่ใช่รุ่นแรกที่เขาทำนะครับแต่ว่าที่มันผ่านมาผมว่ามันอาจจะเป็น small second ที่ไม่ได้มีการเน้นให้มันเด่นแบบเป็นทูโทนมากหรือว่ามันอาจจะอยู่บนเรือนที่หน้าตายังดูไม่ได้ถูกใจเรามากแต่ว่าอันเนี้ยผมว่าเขาใส่ลงมาได้ลงตัวมากนะคือเขามีการเล่นคู่สีที่แบบเป็นสีที่มันตัดกับหน้าปัดดังนั้นเราก็จะเห็นตัว small second เนี่ยมันเด่นขึ้นมาชัดเจนหน่อยนะครับแล้วก็การที่หน้าปัดเขามันก็มาแบบลงตัวแล้วนะครับคือการใส่มาร์กเกอร์ต่างๆนานารอบๆมันก็ดูคลีนดูสะอาดสะอ้านดีคือมันมีดีเทลเยอะแต่ผมแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันรกเลยนะครับพอใส่ small second เติมดีเทลด้านล่างเข้ามาอีกปั๊บเนี่ยโอ้โหมันจบเลยมันลงตัวมากๆนะแล้วก็พอเป็นเข็มวิ small second เนี่ยเข็มมันก็จะเดินเนียนตามากนะด้วยความเล็กของมันเนี่ยนะครับไม่ได้ดูว่ามีการขยับที่บีทมันต่ำอะไรแบบนี้เลยนะทั้งที่จริงๆบีทของเครื่องนี้เนี่ยการเดินมันก็ไม่ได้เดินถี่มากนะเป็นเครื่องตระกูล F6222 นะครับซึ่งความคลาดเคลื่อนเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ-15 ถึง-25 วินาทีต่อวันเท่านั้นนะครับก็เรียกว่าเดินตรงพอๆกับพวกตระกูลเครื่อง 4R สูงๆหรือว่าเครื่อง 6R ของไซโก้แล้วนะครับส่วนตัวเข็มเนี่ยก็จะมาแนวแบบเรียบๆอย่างตัวเข็มนาทีเนี่ยจะเป็นเข็มที่ยาวๆแล้วก็ทรงเนี่ยจะมาเรียวๆหน่อยแต่ว่าเข็มชั่วโมงเนี่ยลักษณะมันก็จะเป็นแนวแบบ Dolphin Hand นะครับซึ่งเข็ม2เข็มเนี่ยไซส์จะต่างกันไม่ได้เยอะมากนะดังนั้นเวลามองก็จะดูคลีนดูสะอาดสะอ้านดีนะครับแต่ว่าเวลาอ่านค่าก็อาจจะแบบในช่วงแรกๆในการใช้งานอาจจะต้องแบบอาศัยความเคยชินระดับหนึ่งนะในการแยก2เข็มนี้อยู่ถึงแม้ว่าความยาวเนี่ยมันก็ชัดอยู่นะครับแต่ว่าด้วยความที่ขนาดความกว้างความบางมันใกล้ๆกันอันนี้ก็อาจจะส่งผลในการกวาดตาอย่างรวดเร็วอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็แป๊บหนึ่งก็ชินแล้วนะไม่ได้ยากอะไรมากส่วนด้านขวาก็มีช่องวันที่สีขาวมาให้แบบนี้นะครับก็ค่อนข้างจะดูเนียนตาดีนะถึงแม้ว่าพื้นมันจะตัดกับสีดำแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่มากเกินไปก็ใช้งานโอเคส่วนการตั้งค่าเนี่ยง่ายมากนะครับไม่ยมก็ขึ้นร้านได้มือได้เลยนะครับดึงมาทีนึงหมุนตั้งช่องวันที่แล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลาประมาณนี้ใช้งานเสร็จก็ snap ก่อนเข้าไปนะครับไม่ได้มีสกรูดาวคราวอะไรนะส่วนตัวกระจกเนี่ยเป็น mineral crystal นะครับยังไม่ได้เป็นซัฟไฟร์นะแต่ว่ามีความโดมยกนูนขึ้นมาค่อนข้างจะสวยเลยนะแล้วก็การตัดแสงเนี่ยผมว่ายังทำได้แบบไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับหลายๆมุมก็ยังเห็นการสะท้อนแสงของอ็อบเจกต์รอบๆเข้ามาชัดอยู่อย่างเงี้ยดูนิ้วผมนะครับชัดมากเลยก็อาจจะเป็นจุดด้อยจุดหนึ่งของเรือนนี้นะครับที่ยังตัดแสงไม่ได้เกลี้ยงมากด้วยคำที่หน้าปัดมันก็ดำเข้มด้วยแหละนะครับแล้วก็ทรงกระจกแบบนี้ต่อให้เป็นแบรนด์แพงๆเทพๆก็ตัดไม่ได้เหมือนกันแหละนะครับเพราะว่าทรงนี้มันตัดยากมากอยู่แล้วเน้นใส่ใช้งานได้ความวินเทจความคลาสสิกซะมากกว่านะครับส่วนตัวเคสทำมาดีมากนะอันนี้ผมว่ามีดีไซน์ที่มันดูบางดูเพรียวแล้วก็ใส่ใช้งานได้สะดวกสุดๆนะคือทรงเคสเนี่ยจะหลอกตาเราเหมือนกับเคสมันบางมากแต่ว่ามันจะไปหนาตรงขอบเบเซลตรงฝาหลังที่มันจะปูดโค้งลงมาแบบนี้ดูเป็นทรงกลมๆอ้วนๆดีนะครับแล้วก็ฝาหลังเนี่ยเปิดโชว์เครื่องมาด้วยนี่ค่อนข้างจะสวยเลยนะแล้วก็ทีเด็ดอยากให้ดูมากตรงนี้ Made in Thailand นะเพื่อนๆโชว์กันจะๆไปเลยนะครับว่าเรือนนี้เนี่ยผลิตในบ้านเรานี่เองนะซึ่งคุณภาพต้องบอกเลยว่าโอ้สบายนะครับสู้ญี่ปุ่นสู้แบบฝั่งเอเชียอื่นได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะอันนี้แบบ เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับส่วนสเปคการกันน้ำไม่ระบุตัวเลขมาบนเครื่องนะแต่ว่าบนเว็บไซต์เนี่ยบอกว่า3 บาร์ก็
ถือว่ากันน้ำกระเซ็นกันน้ำแบบทั่วๆไปกันน้ำฝนได้ประมาณนึงแต่ก็ไม่แนะนำให้เอาไปแช่น้ำนะครับส่วนขนาดเคสไซส์น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนชื่นชอบนะเพราะว่าทำมาได้ไซส์กำลังลงตัวเลยอยู่ที่ประมาณ38มิลความหนาอยู่ที่ 11.8 มิลลักทูลักอยู่ที่ 44.2 ส่วนน้ำหนักอยู่ที่53 กรัมนะครับตัวสายเนี่ยก็ให้สายเป็นหนังวัวมานะครับแล้วก็เป็นหนังวัวที่ปั๊มลายจระเข้ผิวแบบมีความเซมิกลอสประมาณหนึ่งซึ่ง texture สายนี่ดูโอเคมากนะดูค่อนข้างจะเนียนเป็นหนังจระเข้แท้ๆได้เลยนะครับซึ่งปกติแล้วบนนาฬิการาคาไม่ข้ามหมื่นเนี่ยหาดูได้ยากเหมือนกันนะสำหรับ texture ที่มันจะดูเนียนแบบนี้ผมว่าความเนียนเนี่ยเผลอๆมันเนียนกับพวกตระกูล Cornish Heritage Chronograph อีกนะครับคือค่อนข้างจะใกล้เคียงกับของจริงมากๆนะอันนี้หลายๆคนถ้าเกิดไม่ได้มาจับตัวจริงนี้อาจจะแยกไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะครับว่าอันนี้มันเป็นปั๊มลายมาหรือว่าเป็นอลิเกเตอร์จริงๆอะไรประมาณนั้นนะส่วนด้านหลังก็จะเป็นหนังแบบแนวๆคล้ายๆนูบักนะครับค่อนข้างจะสมูทเรียบๆเลยแล้วก็สีจะมาแบบเป็นน้ำตาลแบบนี้มีระบุชัดเจนว่าเป็นหนังคาฟหรือว่าหนังลูกวัวนะครับบัคเกิลก็หน้าตาปกติประมาณนี้นะครับโลโก้โอเรียนทั่วไปถือว่าเข้ากับนาฬิกามากส่วนลักไซส์ตรงนี้ก็20มิลนะหาสายมาเปลี่ยนได้ไม่ยากเลยข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับเวลาใส่เนี่ยใส่รูที่2จากด้านในนะดังนั้นข้อมือที่เล็กที่สุดที่ใส่ได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณ 5.5 นิ้วนั่นแหละสายก็ค่อนข้างจะนิ่มนะครับวันแรกๆจะมีแบบตึงๆอยู่บ้างนิดเดียวแต่ว่าแบบแค่นิดเดียวเลยนะครับแค่เพื่อนๆใส่บนข้อมือวันเดียวมันก็เข้ารูปแล้วไม่จำเป็นจะต้องเอาไปดัดอะไรจริงจังด้วยนะแค่ใส่ก็พอละนะครับต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่ดูดีเกินราคามากๆนะคือสำหรับเรือนนี้นะถ้าเกิดเอาให้สรุปโดยเร็วผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเรือนที่คุ้มค่าที่สุดในงบประมาณแบบ 8,000-9,000 บาทแล้วนะครับคือราคาป้ายเขา12,000 กว่าบาทแต่ว่าซื้อจริงมันมีส่วนลดประมาณนึงอยู่แล้วล่ะเราจะได้ที่ประมาณ 8-9,000 เนี่ยแน่ๆนะครับซึ่งในงบ 8-9,000 แล้วได้เครื่องออโต้ที่หน้าตาฟีลลิ่งดูภูมิฐานแบบนี้เนี่ยผมนึกไม่ออกเลยนะคือง่ายๆใครที่กำลังมองหานาฬิกาที่แบบมันมีความเดรสมากๆใส่ไปทำงานได้ใส่ไปงานหรูๆได้เลยนะครับงานทางการแค่ไหนก็เอาอยู่ตัวเรือนไม่ใหญ่มากเกินไปสอดสไลด์เข้าใต้เสื้อเชิ้ตได้แล้วก็ได้ตัวเครื่องออโต้ที่เดินค่อนข้างจะตรงระดับหนึ่งเลยนะครับในขนาดความบางที่ก็ใส่แบบสบายมากไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันหนาเลยอันเนี้ยแทบจะครบทุกอย่างเลยที่นาฬิกา dress watch ดีๆเรือนหนึ่งควรจะมีในงบประมาณไม่เกินหมื่นนะครับเรียกว่าหาคนมาชนได้ยากมากนะแล้วก็ระหว่างที่ผมรีวิวไปเนี่ยผมก็พยายามจะนึกนะว่าถ้าเกิดในงบประมาณใกล้ๆกันเนี่ยแล้วได้ฟีเจอร์ใกล้ๆกันเป็นตัวเลือกมันมีอะไรบ้างผมก็แบบโหนึกแทบไม่ได้เลยนะคือถ้าเกิดให้นึกถึงฝั่งไซโก้เนี่ยมันก็จะมีตระกูลพวกพรีซาร์ดหรือว่าตระกูลพวกไซโก้เซเลคชั่นแต่ว่าราคามันก็จะกระโดดมากกว่า 8,000 ไปประมาณนึงแล้วก็ไม่ได้เรื่องไซซิ่งที่มันบางขนาดนี้แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยอาจจะแบบมีความคาดเคลื่อนมากกว่าโอเรียนอันนี้อีกนะครับดังนั้นสำหรับเรือนนี้นะต้องบอกว่าแทบจะเป็นหนึ่งในเรือนที่ไร้คู่แข่งในช่วงงบนี้แล้วเหมือนกันนะสำหรับหน้าตาประมาณนี้นะซึ่งความพีคของมันเนี่ยแน่นอนว่าจับเปลี่ยนสายแล้วแบบมันพีคขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะแต่สายเนี่ยไม่ได้มีควิกรีลิสมาให้นะครับอาจจะเป็นข้อด้อยเพียงอย่างเดียวของเรือนนี้เลยนะที่แบบนิดนึงนะครับตอนเปลี่ยนก็เลยแบบยากๆนิดหน่อยนะอันแรกเนี่ยขอเปลี่ยนลุคเป็นสายหนังจระเข้เงาแบบนี้นะครับโอ้โหพรีเมียมจะจัดดูแพงมากๆนะครับเนี่ยเพื่อนๆฟีลลิ่งนี้เริ่มเป็นนาฬิกาหลักแสนหลักล้านได้แล้วนะแค่จับเปลี่ยนสายที่มันมี texture แพงๆขึ้นมานะครับคือถ้าเกิดเพื่อนๆคุมธีมมันเป็นสีดำไว้มันก็จะดูแบบเรียบง่ายเรียบร้อยนะครับไม่ได้หวือหวามากแต่พอใส่สีน้ำตาลเข้าไปเท่านั้นแหละมันก็ดูแบบมีราคาขึ้นมาทันทีเลยเนี่ยประมาณอย่างนี้นะอยู่กับสายหนังสีน้ำตาลนะครับ texture เงา glossy หน่อยๆซึ่งปกติสายแบบนี้เราอาจจะเจอบนนาฬิกาพวกตระกูลปาเต็กพวกวาชลองคลาสสิกทั้งหลายนะครับอันเนี้ยพอมาอยู่กับ Orient เนี่ยก็เนียนเลยนะครับดูเป็นนาฬิกา small second แพงๆเรือนนึงที่มีความcomplication ได้ประมาณนั้นเลยนะครับถือว่าสวยมากนะสำหรับสายเส้นนี้ราคาสายก็แรงซะหน่อยนะครับราคาสายน่าจะเท่ากับราคานาฬิกานะแต่ถ้าเกิดใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหรับรองเปลี่ยนมูดได้แน่นอนหรือจะลองไปทางสายหนังเรียบๆดูบ้างนะครับอันเนี้ยสายหนังดำล้วนนะเนี่ยผมว่าก็ดูแบบแคชชวลดูชิลๆสบายๆขึ้นนะครับคือความเป็นสายหนังจระเข้เดิมมันก็จะดูแบบหนักๆไปนิดนึงดูมีความจริงจังมากหน่อยนะครับดูเดรสซี่มากๆแต่พอเป็นสายเรียบๆแบบนี้เป็นหนังเรียบๆหนังลูกวัวนะครับก็จะดูสบายตาเป็นนาฬิกา everyday watch ได้มากขึ้นนะแต่ก็ยังเป็นนาฬิกาสายเดรสอยู่นะครับใส่ไปงานก็ยังไม่เขินเลยนะเพราะว่าหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยความเป็น small second ความเป็นนาฬิกาดูเรียบร้อยดูคลาสสิกแบบนี้เนี่ยมันได้ทุกโอกาสอยู่ละเรียกว่าเปลี่ยนเป็นสายไหนก็ค่อนข้างจะไปได้กันได้ดีนะครับหน้าปัดแบบนี้มันค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่แล้วใครที่สนใจก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับราคาอย่างที่บอกไปนะ 8,000 กว่าบาทซื้อได้ที่ช็อปของ Orient ทั่วประเทศนะครับทางออนไลน์ก็ได้ตัวแทนขายกันเพียบเลยยังไงก็ลองไปเลือกกันดูนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ